นหยดน้ำที่ตกมาจากฟากฟ้าหล่นมาประโลมแผ่นดินให้มีความชุ่มชื้นสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่ป่าไม้เติมเต็มแม่น้ำสายหลักที่เปรียบเป็นสายโลหิตหล่อเลี้ยงเกษตรกรชาวไทยถึงอยู่แคว้นใดไม่สุขสำราญเหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวีซับจากพื้นดินสิ้นจากนาทีมีสิทธิ์เสรีสันติครองเรามีป่าไม้สมงาสดใสโบราณสถานทรงน้ำประทินเกียรติเมืองไทยกระจรไปทั่วแดนไกลความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์ต้องถูกตัดทำลายเพราะการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการขาดจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลอย่างที่เคยเป็นสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประเทศไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะปัญหาภัยแล้งปีพุทธศักราช 2498 ระหว่างทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรโดยเครื่องบินพระที่นั่งที่กองทัพอากาศจัดถวายพระองค์ทอดพระเนตรผ่านเทือกเขาภูพาทในภาคอีสานทรงพบเห็นภาวะแห้งแล้งและสังเกตว่าบนท้องฟ้ามีเมฆปริมาณมากปกคลุมอยู่แต่เมฆเหล่านั้นมิได้มารวมตัวกันเป็นเมฆฝนทั้งที่เป็นช่วงฤดูฝนและในครั้งนั้นระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินอันธุรกันดารจากนครพนมไปสู่กาฬสินธุ์ทรงพบว่าภาคอีสานนั้นเป็นดินแดนแห่งทุกข์ซ้ำซ้อนณจุดรับเสด็จที่แยกกุชินารายณ์และสหัสขันธ์มีพระราชบันทึกว่าข้าพเจ้าคิดว่าความแห้งแล้งต้องทำลายผลิตผลของพวกเขาแต่ข้าพเจ้าต้องประหลาดใจที่ราษฎรเหล่านั้นกราบบังคมทูลว่าเดือดร้อนเสียหายจากน้ำท่วมเมื่อพระองค์ท่านทรงสัมผัสความทุกข์ซับซ้อนของประชาชนเนื่องมาจากเรื่องของน้ำอันเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตและทรงเล็งเห็นถึงปัญหาที่ขัดแย้งกันอยู่เนื่องจากเมื่อมีน้ำก็มากไปท่วมป่าจากภูเขาไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งไว้ได้แต่เมื่อน้ำหมดก็แห้งแล้งอย่างที่สุดเพราะไม่มีฝนตกลงมาพระองค์จึงทรงมีพระราชดำริว่าจะหาลู่ทางคิดค้นหาเทคนิคที่จะดัดแปลงสภาพอากาศมาช่วยให้เกิดการก่อตัวของเมฆให้เกิดฝนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเหล่าพระสงฆ์นิกรของพระองค์แดดส่องคุณเขาสวนนาพงป่าแผดเผาผ่าพันไม้โสมลงจนพ้นวัยทุกประทมถอนใจใหญ่หยาดฝนมีโปรยปรายของเรากายจิตร้าวรานขาดแคลน